าร์ทต่อมาคือพาร์ท reading นะคะนี่คือแบบตกใจมากนะเพราะว่าแบบไม่คิดว่าตัวเองจะได้9นะตอนที่ทำข้อสอบเนี่ยก็ได้ประมาณแบบ6.5 หรือ 7.5 มาตลอดนะแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เหมือนกับว่าทำซ้อมมาแล้วได้8ก็คิดไม่ไว้ใจว่าแบบฟุกเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยเวลาซ้อมสอบก็เหมือนเดิมนะคะคือนั่งในที่โล่งๆให้มีเสียงเข้าเพื่อที่เราจะได้ชินกับการมีเสียงทำลายสมาธินะคะจะให้ดีเนี่ยเปิดเสียงคีย์บอร์ดทิ้งไว้เลยค่ะเดี๋ยวจะมาบอกในพาร์ท writing อีกทีนะคะว่าทำไมพยายามฝึก speed reading เวลาอ่านพารากราฟนะคะด้วยการเอานิ้วจิ้มจอลากหาคีย์เวิร์ดวิธีนี้อาจจะดูยิบย่อยนะแต่มันช่วยให้เราอ่านได้เร็วขึ้นจริงๆนะคะเมื่อเปิดข้อสอบขึ้นมาให้อ่านโจทย์ก่อนเลยค่ะเพื่อหาคีย์เวิร์ดแล้วค่อยหาคำตอบต่อในพารากราฟอย่างข้อสอบชุดนี้นะคะข้อแรกเขาจะเขียนว่า all living animals can lie นั่นหมายความว่า keywords คือคำว่า living animals นะคะแล้วเราก็มาหาคำต่อในพารากราฟจากบรรทัดแรกเราจะเห็นคำว่า all living things ซึ่งคล้ายๆเป็นซิโนนิมกันนะคะแสดงว่าคำตอบเนี่ยจะอยู่แถวๆบริเวณนี้นะคะนี่คือวิธีการทำข้อสอบ reading ค่ะหลังจากได้คำตอบนะคะเราก็ใส่เข้าไปนะคะจุดสำคัญอีกข้อสำหรับคำถาม true false not given ถ้าในบทความเนี่ยเขาไม่ได้บอกรายละเอียดไว้นะคะต่อให้ชีวิตจริงเราจะรู้คำตอบว่าเป็นอะไรแต่ถ้าบทความไม่ได้เขียนไว้ให้เลือก not given เท่านั้นนะคะเพิ่มเติมอีกทริคนึงนะคะสำหรับคำถามที่มีชื่อคนอย่างเทสนี้เนี่ยจะมีชื่อคนอยู่ในแต่ละข้อนะคะชื่อคนมักจะเป็นคีย์เวิร์ดก็ให้รีบหาชื่อคนนั้นในพารากราฟเลยค่ะคำตอบจะอยู่แถวนั้นนะคะยกตัวอย่างข้อ19นะที่มีชื่อคำว่า Marian Annette เราก็รีบหาในพารากราฟเลยค่ะจะอยู่ตรงฝั่งนี้เนาะคำตอบน่ะจะอยู่บริเวณนี้นะคะอันนี้ก็เป็นวิธีทำให้เราหาคำตอบได้เร็วขึ้นค่ะให้ทำโจทย์ไปเรื่อยๆนะคะเราจะค่อยเก็ตได้เองนะว่าเนื้อเรื่องเขาเกี่ยวกับอะไรเพราะว่าเราไล่หาคำตอบอยู่ไม่จำเป็นต้องไปอ่านทั้งพารากราฟนะคะตอนจบเนี่ยก็ให้ทำเหมือน listening นะก็คือกลับไปเช็คว่าเราผิดอะไรผิดที่ตรงไหนนะแต่เพิ่มจาก listening เนี่ยให้ทุกคนกลับมาอ่านพารากราฟอย่างละเอียดอีกรอบนึงนะคะอันนี้เพื่อจะได้ซึมซับทางแกรมมานะแล้วก็วิธีการเขียนของเรานะคะคือถ้าสมมติว่าถ้าเขามาออกข้อสอบเนี่ยยังไงแสดงว่าถูกไวยากรณ์อยู่แล้วแหละส่วนตรงนี้นะคะจะได้ไปต่อยอดกับ writing ในภายหลังนะคะอีกวิธีของการฝึกอ่านนะคะให้อ่านคอนเทนต์ที่เราชอบเป็นภาษาอังกฤษนะอย่างปุ๋ยเนี่ยสนใจเรื่องของการถ่ายรูปเรื่องของมาร์เก็ตติ้งเรื่องของโซเชียลมีเดียปุ๋ยก็จะเข้า Google นะคะแล้วก็เสิร์ชหาหัวข้อที่เราชอบแต่มีเว็บไซต์หนึ่งที่ปุ๋ยจะเข้าบ่อยๆนะคะก็คือเว็บไซต์ Medium ที่จะมีคนมาเขียนบทความเยอะแยะเป็นภาษาอังกฤษเลยนะคะอย่างปุ๋ยเนี่ยก็เขียนรีวิวทิปในนี้เหมือนกันนะอย่าลืมเข้าไปอ่านกันค่ะอีกเว็บไซต์ที่อยากแนะนำนะคะก็คือ Quora คือเว็บไซต์นี้เนี่ยปุ๋ยเข้าไปหาตอนที่จะหาข้อมูลเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยนะคะแต่จริงๆมีหลายหัวข้อให้เราเลือกตามที่เราสนใจเลยเว็บไซต์นี้เนี่ยจะคล้ายๆเว็บพันทิปนะคะแล้วหลายๆคำตอบบางทีมันก็ตอบเกินความคาดหมายดีนะมันก็ตลกดีเหมือนกันค่ะเว็บนี้เนี่ยปุ๋ยเลยตั้งให้มีฟีดดิ้งเมลนะส่งมารายวันคือถ้าเราชอบอันไหนที่เขาคุยกันก็ไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ชอบอ่านหนังสือแบบเป็นกิจจลักษณะนะคะอาจจะเลือกซื้อหนังสือภาษาอังกฤษจากในร้านก็ได้นะคะหรือดาวน์โหลดออนไลน์เนี่ยจากเว็บไซต์ Amazon ก็ได้บางทีในเว็บไซต์ Amazon ก็มีหนังสือฟรีให้เราอ่านเหมือนกันนะคะไม่จำเป็นจะต้องจ่ายเงินเสมอไปถ้าใครอยากอ่านหนังสือที่เป็นเล่มๆก็ได้เหมือนกันนะคะอย่างตอนที่ปุ๋ยซ้อมทำข้อสอบนะปุ๋ยก็อ่านเล่มนี้ค่ะPrinciple ของเลดาริโอนะคะทุกคนอาจจะตกใจว่าเล่มมันใหญ่นะจริงๆปุ๋ยอ่านไปนิดเดียวนะสุดท้ายก็วางเก็บไว้เหมือนเดิมนะคะคือจะอ่านอะไรก็ได้นะคะแต่ว่าแนะนำให้ออกแนว academic writing หน่อยนึงเพราะว่าเวลาที่เขาออกข้อสอบ reading ออกมานะคะส่วนใหญ่เขาจะเป็นบทความประเภท research หรือที่เป็นวิชาการนะคะหรือถ้าชอบแบบเล่มเล็กๆนะก็มีเล่มนี้นะปุ๋ยเพิ่งมาจับได้ไม่นานนะคะก็เป็น Think and Grow Rich นะคะคำศัพท์มันไม่ได้ยากเลยนะแต่ว่าเราสามารถเรียนรู้วิธีการเขียนที่ออกแนววิชาการจากเขาได้นะคะประเด็นที่อยากจะบอกก็คือการอ่านบ่อยๆเนี่ยจะทำให้เราฝึก speed reading ไปในตัวนะคะแล้วก็ทำให้เราคุ้นชินกับการอ่านอะไรที่เป็นแบบมี text เยอะๆแล้วทำให้เรารู้จักจับใจความนะคะนอกจากนั้นจะเป็นการขยายพื้นฐานคำศัพท์ของเรานะไม่เพียงแค่นั้นนะคะการอ่านอะไรที่เป็น academic เนี่ยจะเป็นตัวต่อยอดสำหรับการทำ writing ต่อไปค่ะส่วนของ part writing
นนี้ไม่รู้จะบอกยังไงเลยนะเพราะว่าจริงๆได้คะแนน 5.5 นะตอนทำข้อสอบนี่คือแบบรู้ชะตาชีวิตเลยมันเป็นอะไรที่แบบสติแตกมากที่สุดแล้วค่ะมันเป็นช่วงที่เราแบบเสียสมาธิมากที่สุดแล้วอะเพราะว่าตอนที่ทำข้อสอบอะไม่มีเสียงอะไรเลยนะนอกจากเสียงนี้ถ้าคิดว่าเบเบนะคะตอนสอบจริงๆมันเป็นเสียงนี้ค่ะแล้วคำถามคือน้ำตาไหลมากเพราะว่าตอนนั้นที่เขาถามเนี่ยมันเกี่ยวกับ Space Tourism การท่องเที่ยวบนอวกาศแล้วปุ๋ยแบบแต่ถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะปุ๋ยจะกลับไปแก้แบบนี้ค่ะซ้อมจำลองเหมือนเดิมนะคะแต่คราวนี้จะเปิดเสียงคีย์บอร์ดเป็นแบ็กกราวด์เพราะตอนสอบจริงเสียงคีย์บอร์ดดังมากแล้วก็รัวมากเลยนะมันเกิดความกดดันทันทีเลยค่ะว่าคนอื่นทำได้เขียนได้แล้วเราก็จะมัวแต่พะวงจนรวบรวมสมาธิไม่ได้นะดังนั้นถ้าใครคิดว่าตัวเองจะมีปัญหาแบบนี้เนี่ยปุ๋ยแนะนำนะคะให้เปิดเสียงคีย์บอร์ดแล้วก็ทำให้คุ้นชินเวลาซ้อมเลยค่ะนอกจากนี้แล้วเนี่ยในเว็บไซต์ ieltsonlinetest.com เขามีไลฟ์วิดีโอที่เราสามารถเข้าไปเรียนฟรีได้นะคะโดยเขาจะมีตารางเรียนไว้นะคะถ้าเราไปเรียนตามเวลาเขาไม่ได้ไม่เป็นไรนะให้กดจอยหรือรีจิสเตอร์ไว้ก่อนเลยแล้วค่อยมาตามดูวิดีโอย้อนหลังตอนปุ๋ยซ้อมเนี่ยปุ๋ยเข้าไปดูพาร์ทของ writing โดยเฉพาะนะคะเพราะเรารู้ว่าเราอ่อนพาร์ทนี้เขาจะมีอธิบายโครงสร้าง structure ไว้แล้วมันก็ช่วยได้เยอะจริงๆอะค่ะนอกจากนี้แล้วเนี่ยถ้าใครอยากฝึกเพื่อความชัวร์นะคะเข้าไปหน้า IELTS Prep Service ทางเว็บไซต์เขามีรับตรวจเช็คพาร์ท writing รวมถึงพาร์ทอื่นๆให้ด้วยนะคะแต่ปุ๋ยงกค่ะปุ๋ยก็เลยไม่ได้ใช้บริการนะสำหรับพาร์ท writing นะคะถ้าตอนแรกๆซ้อมจะเป็นแบบนี้ค่ะแต่ถ้าซ้อมบ่อยๆมันจะดีขึ้นเองนะหลังจากที่เราลองฝึกเขียนบ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เรารู้หลักแล้วก็เขียนได้ดีขึ้นแต่ว่าแต่ละคนก็จะมีวิธีการเขียนไม่เหมือนกันดังนั้นต้องไปฝึกเอานะคะโดยหลักแล้วเนี่ยวิธีการเขียนนะคะก็จะมี introduction body แล้วก็ conclusion แต่ว่ามันยังมีแบบดีเทลยิบย่อยลงไปอีกนะคะหลักๆแล้วเนี่ยจะแนะนำเลยว่าให้เขียนสิ่งที่เราต้องการจะเขียนลงไปก่อนพิมพ์ไปก่อนนะถ้าเริ่มพิมพ์ไม่ออกค่อยใส่การเชื่อมประโยคลงไปเพื่อให้ประโยคมันดูสมบูรณ์มากขึ้นค่ะพยายามเขียนให้1ประโยคเนี่ยมีหลายๆ clause หรือมีประโยคย่อยๆหลายๆอันลงไปนะคะโดยการใช้พวกการเชื่อมประโยคหรือว่าการใส่ตัวอย่างแบบ for example ลงไปเพื่อให้ประโยคเนี่ยมันดูยาวขึ้นแล้วก็ดูซับซ้อนยิ่งขึ้นจุดนี้จะทำให้คะแนนเราเพิ่มขึ้นนะคะยกตัวอย่างเช่นแทนที่จะเขียนว่าปุ๋ยต้องรอด is a good Facebook page ปุ๋ยต้องรอด has beautiful traveling pictures ปุ๋ยต้องรอด gives insightful contents แทนที่จะแบ่งเป็น3ประโยคแบบนี้นะคะเราก็จะต้องเขียนเป็นปุ๋ยต้องรอด is a good Facebook page which provides not only beautiful traveling pictures but also insightful contents แบบนี้เป็นต้นนะคะอย่างนี้ก็จะได้ประโยคยาวๆแล้วก็ซับซ้อนขึ้นแต่ว่ายังไม่พอถ้าเราอยากได้คะแนนเพิ่มก็ใส่ตัวอย่างเข้าไปนะคะเช่น for instance the journey she went to Turkey is extremely engagingพยายามใช้คำที่หลากหลายนะคะแล้วก็ใช้ซินโนนิมเยอะๆอย่างเช่นคำว่า raise ที่แปลว่าสูงขึ้นเนี่ยเราจะใช้คำว่า increase หรือ augment จดคำที่เราเห็นไว้บ่อยๆนะคะแล้วก็จำเอาไว้ใช้เวลาเขียน writing นะอันนี้คือที่ปุ๋ยจดไว้ตอนทำ writing นะคะก็คือจะมีการสรุปว่าวิธีการเขียน writing จะต้องมีอะไรบ้างแล้วคำเชื่อมประโยคที่เราควรจำอย่างที่บอกนะคะว่าการเขียนหัวข้อค่อนข้างจะกว้างดังนั้นก็อยากให้ทุกคนลองไปอ่านบทความรอบตัวไว้เยอะๆก็ลองไปอ่านพวกแบบเว็บไซต์ Medium หรือถ้าใครชอบข่าวนะคะก็แนะนำให้ไปอ่าน BBC News นะสิ่งสำคัญของการเขียน writing นะคะก็คือพยายามเขียนให้มันครบคำตามที่เขากำหนดไว้หลังจากนั้นเนี่ยจะเหลือ10นาทีสุดท้ายตอนนี้ขอให้เลิกหยุดคิดไอเดียเลยนะคะถ้าเขียนยังไม่ครบประโยคเนี่ยก็เขียนให้มันจบครบประโยคแล้วก็เช็คตัวสะกดให้เรียบร้อยว่าเราเขียนถูกต้องทุกคำหรือเปล่าสุดท้ายพาร์ทที่ทุกคนหวั่นใจเป็นอันดับต้นๆนะคะก็คือพาร์ท speaking อย่างตอนปุ๋ยสอบนะปุ๋ยเอาพาร์ท speaking ไว้อันดับแรกเลยนะเพราะว่าอยากจะสอบตอนที่หัวไบรท์ที่สุดในส่วนของการสอบ speaking มีทั้งหมด2พาร์ทนะคะก็คือพาร์ทแรกจะเป็นการแนะนำตัวเองนะส่วนพาร์ทที่2จะเป็นคำถามที่เขาถามแบบกว้างๆนะคะตอนก่อนสอบเนี่ยเป็นพาร์ทที่ปุ๋ยกังวลที่สุดแล้วนะเพราะว่าตอนที่สอบ speaking เนี่ยมันพูดไม่ออกเลยจริงๆค่ะโชคดีมากเลยนะที่เจอลิงก์นี้ IELTS Speaking with J and Alex นะคะ
เขาจะมีหัวข้อแล้วก็จับเวลาให้เราลองซ้อมพูดนะคะ แล้วเจคนผู้ชายเนี่ยก็หน้าตาหล่อมองเพลินเลยค่ะ พยายามฝึกพูดบ่อยๆนะจนเราพูดคล่องขึ้นนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเขายังมีสอนพาร์ทอื่นๆด้วยนะคะ ซึ่งปุ๋ยมาเห็นตอนท้ายๆแล้วว่าเลยไม่ได้ไปดู แต่ถ้าใครมีเวลาก็ลองเข้าไปดูกันนะคะ ปุ๋ยว่าเขาสอนได้สนุกแล้วก็เข้าใจง่ายด้วยค่ะ ซึ่งหลังจากที่ปุ๋ยซ้อมกับทาง YouTube แล้วนะ ปุ๋ยก็เตรียมหัวข้อไว้คร่าวๆค่ะ ปุ๋ยจะจดไว้เลยว่าหัวข้อที่เราจะพูดมีอะไรบ้าง แล้วก็เอาประสบการณ์ที่เรามีนี่แหละใส่เข้าไป ขั้นตอนแรกจะบอกชื่อนามสกุลชื่อเล่นก่อน บอกว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่บ้าง แพลนในอนาคตเราอยากจะทำอะไรต่อไป แล้วก็มีหัวข้อ favorite things ต่างๆนะคะ ซึ่งถ้าเขาถามเกี่ยวกับหัวข้อไหนที่มันใกล้เคียงเนี่ย เราก็ลากหัวข้อของเขาอะมาโยงกับหัวข้อที่เราเตรียมไว้เลย อย่างเช่นตอนของปุ๋ยเขาถามเกี่ยวกับว่า short vacation หรือ long vacation เราชอบแบบไหน อันนี้ก็เสร็จปุ๋ยเลยเพราะว่าปุ๋ยทำเพจท่องเที่ยวใช่ไหมคะ ปุ๋ยก็บอกไปเลยว่าแบบฉันชอบแบบ long vacation สิ เพราะว่าฉันเพิ่งไปแบ็คแพคที่อินเดียมา30 วัน ประสบการณ์มันดีมาก อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น คือแบบพูดไปเรื่อยๆนะ พูดจนเขาทำท่าปางห้ามญาตินะคะแล้วเราค่อยหยุด หรืออีกคำถามหนึงที่เขาถามปุ๋ยนะคะคือถามว่าเคยยืมของไหม ยืมของอะไรไป คือถ้าอยู่ๆเขามาถามคำถามแบบเนี้ยแล้วเราไม่ได้เตรียมไว้แล้วก็จะคิดไม่ออกใช่ไหมคะ แต่ว่าเราเตรียมหัวข้อคร่าวๆไว้แล้วไง ดังนั้นตอนนั้นปุ๋ยก็เลยกุเรื่องขึ้นมาเลยนะว่า เคยยืมสิตอนนั้นฉันยืมหนังสือไว้นะ คือหนังสือชื่อว่า Millionaire Mind ฉันยืมมาจากเพื่อน ยืมมานานเท่าไหร่แล้ว เนื้อหาหนังสือเป็นยังไงมั่ง มันมีประโยชน์ยังไง ฉันประทับใจอะไร และฉันจะทำอะไรกับมันต่อ เวลาพูดอะค่ะควรพูดให้มีอดีต ปัจจุบัน อนาคตนะคะ เพื่อให้มีความหลากหลายทางไวยากรณ์นะ แล้วทำให้เราสามารถเล่าเรื่องต่อไปได้เรื่อยๆ เช่นหัวข้อเมื่อกี้นะคะที่พูดถึงเรื่องของการยืมของนะ เราก็จะพูดว่าอดีตฉันยืมหนังสือเพื่อนมาฉันอ่านแล้วอันนี้ก็เป็นอดีตใช่ไหมคะส่วนปัจจุบันก็คือเรามีความคิดกับหนังสือว่ายังไงส่วนของอนาคตฉันคิดว่าฉันจะเอาหนังสือเนี้ยไปประยุกต์ใช้ต่อยังไงหรือว่าฉันจะมีแผนทำอะไรกับมันต่อคือให้พูดไปเรื่อยๆอะค่ะจนคนคุมสอบบอกว่าให้หยุดพูดเห็นไหมคะเวลาที่เราพูดถึงประสบการณ์หรือพาชั่นในสิ่งที่เราทำเราก็จะสามารถพูดออกมาได้ง่ายกว่าค่อยๆใช้การพูดนะคะวกเข้าไปในหัวข้อที่เราอยากจะพูดนะสุดท้ายเวลาไปสอบก็นอนให้เต็มอิ่มนะคะไปถึงสถานที่ก็ไปให้ถึงก่อนเวลาสอบนะพอสอบเสร็จอย่านิ่งนอนใจนะคะมาเช็คตัวสะกดอีกทีนึงว่าเราสะกดถูกต้องหมดทุกคำแล้วหรือยังใช้เวลาที่มีอยู่ทุกนาทีให้มีค่าที่สุดนะคะใครฟังจบถึงตอนนี้อาจจะคิดว่าโหทำไมมันเยอะจังแต่ทุกคน where there's a will there's a way นะคะอดทนไว้เพื่ออนาคตที่ดีกว่าถ้าเตรียมพร้อมแล้วก็ไปสอบ IELTS กันนะคะแล้วอย่าลืมไปไหว้เจ้าขอพระขอพรด้วยนะคะและถ้าใครคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คราวหน้ากับโพสต์รีวิวทริปอินเดียจ้า